ครับครูยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่หลักฟิสิกส์พื้นฐานของปีหนึ่งวิดีโอเนี้ยเสิร์ฟเหมือนเป็นกับ introduction นะครับเป็น introduction to physics laboratory ในวิดีโอตัวนี้เนี่ยนะครับครูก็จะพูดถึงเทคนิคการวัดนอกจากเราจะพูดถึงเทคนิคการวัดแล้วเนี่ยครูก็ยังจะพูดถึงในเรื่องของค่าความคลาดเคลื่อนด้วยเหมือนกันเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับสำคัญมากในทางวิทยาศาสตร์เวลาเราวัดอะไรเราทำการทดลองอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเราต้องวัดปริมาณหนึ่งอะไรออกมาเวลาที่เราวัดปริมาณอะไรก็ตามได้ออกมาที่เราได้ออกมานั้นนะครับมันจะต้องประกอบด้วยค่าความคลาดเคลื่อนเพราะถ้าเกิดเราไม่รู้ค่าความคลาดเคลื่อนแล้วเนี่ยในทางวงการวิทยาศาสตร์ถือว่าการทดลองชุดนั้นเนี่ยเป็นการทดลองที่เฟลก็คือใช้ไม่ได้เลยนะครับเราครูจะยกตัวอย่างลองพูดเข้าให้เราเห็นภาพว่ามันสำคัญยังไงดีกว่าเนาะหลายคนพอรู้ว่า 5G ของโลกเนี่ยครับมันอยู่ที่ 9.8 จริงๆมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับขึ้นอยู่กับว่าโลกเราอยู่ตำแหน่งไหนส่วนครูสมมุตินะครับครูสมมุติว่า 5G ของโลกอยู่ที่ประมาณ 9.85 สมมุติเนาะเมตรต่อวินาทีกำลังสองเราสมมุติค่า g ขึ้นมาอันนี้คือค่า g จริงๆคือค่า true value นะครับค่า g ของมันเป็นค่าจริงของมันสมมุตินะสิ่งที่ครูทำการทดลองหาค่า g ง่ายสุดคือแบ่งกลุ่มดูละตัวลูกตุ้มมานะครับแขวนเชือกยาวLแล้วครูก็ทำการทดลองสั่นลูกตุ้มแล้วครูก็จับคาบการสั่นนะครับจับคาบการสั่นพวกเราน่าจะรู้ว่าคาบการสั่นเนี่ยจะมีความสัมพันธ์กับค่า g ของโลกเป็นไปตามสมการนี้เราเคยเรียนสมการนี้มาแล้วในม.ปลายนะครับเขาจับค่าครูวัดความยาวนั่นหมายว่าครูสามารถคำนวณหาค่า g ได้จากการทดลองนี้เนาะสมมุติว่าครูทำการทดลองเสร็จแล้วครูวัดค่า g ออกมานะครับได้เป็น 9.7 บวกลบ 0.2 เมตรต่อวินาทีกำลังสองความหมายของมันแปลว่าอะไรครับความหมายของมันแปลว่าค่า g ของครูเนี่ยผมเขียนไว้เป็นช่วงแบบนี้แล้วจริงๆความหมายของมันนะครับเวลาเราเห็นตัวเลขเนี่ยความหมายของมันจริงๆแปลว่าค่า g จริงๆเนี่ยครับโอกาสที่ค่า g จริงๆจะตกอยู่ในช่วงตรงนี้นะครับจะตกอยู่ในช่วงตรงนี้มีค่ามากมีโอกาสที่จะเจอค่า g จริงๆตกอยู่ในช่วงนั้นมีโอกาสมากในทางภาษาของสถิติเราเรียกว่า confidence interval นะครับ confidence interval อย่างเช่นเราจะพูดว่ามีโอกาสประมาณเยอะมากเลยที่เราจะเจอค่า 9.85 ตกอยู่ในช่วงนี้แล้วจากการทดลองของครูเนี่ยเราพบว่า 9.85 ตกอยู่ในช่วงนี้จริงๆนะครับตกอยู่ในช่วงนี้จริงๆนั่นหมายความว่าค่า g ตัวนี้เนี่ยเป็นค่า g ที่เรียกว่า good value มันดียังไงมันดีตรงที่ว่า 9.8 มันตกอยู่ในช่วงนี้เลยนะครับครูถือว่าอันนี้ใช้ได้ความหมายของมันก็คือค่า g ของครูตัวนี้ครับมีความ accurate นะครับมีความ accurate ของกระดาษแรกครูใส่นี้เนาะมีความ accurate คือมีความแม่นยำเราใช้แม่นยำหรือเปล่าaccurate มันแปลว่า correctness นะครับมีความถูกต้องค่าเนี่ยถูกต้องทีนี้สมมุติครูวัด g ค่าหนึ่งออกมาได้เป็นสมมุตินะ 9.7
ตรต่อวินาทีกำลังสองเราสังเกตดูนะครับว่าค่าที่2อันนี้เนี่ยมีจำนวนทศนิยมมากกว่าค่าแรกมีจำนวนทศนิยมมากกว่าค่าแรกเพราะฉะนั้นคำพูดที่คุณจะใช้กับค่าที่2เนี่ยครับคุณบอกว่ามัน more precise precise ภาษาไทยน่าจะแปลว่าไม่แน่ใจแม่นยำหรือแบบแม่นยำแต่เดี๋ยวเราดูเซนส์ทางความหมายมันดีกว่าครูบอกอันเนี้ย precise นะครับหรือในคำทดลองเราใช้ว่า precision มันมี precision ที่มากกว่า high precision the precision of this value of g is higher than the precision of this value of g นะครับ g ค่าที่2มันมีค่า precision ที่มากกว่า g ค่าแรกรู้ได้ยังไงทศนิยมมันเยอะกว่าแสดงมันละเอียดกว่านั้นเองใช่ precise น่าจะแปลว่าละเอียดนะครับหรือความหมายมันคือ reliability of measurement มันคือดูน่าเชื่อ reliability แล้วเรามาดูจากกราฟเราจะเห็นภาพชัดให้ตัวอธิบายไปเรื่อยๆแบบว่าภาพมันน่าจะเคลียร์ขึ้นทีนี้เราเห็นแล้วว่าค่า g อยู่ที่ 9.7 บวกลบ 0.05 9.7 บวกลบ 0.05 แสดงว่าช่วงของมันจะอยู่ที่ 9.65 ถึง 9.75 เมตรต่อวินาทีกำลังสองพวกเราสังเกตนะครับปริมาณทุกชนิดต้องมีหน่วยปริมาณทุกชนิดต้องมีหน่วยเวลาเราเขียนเลขเขียนแค่ตัวเลขเราต้องเขียนหน่วยด้วยนะครับเราจะเห็นว่าค่า g ที่2ช่วงหรือ interval ของมันจะอยู่ที่ 9.65 ถึง 9.75 แปลว่าอะไรอ่ะมัน more precise แต่ถามว่า accurate ไหมคำตอบคือไม่ accurate ทำไมไม่ accurate ครับเพราะ 9.85 มันไม่ได้ตกอยู่ในช่วงนี้พอดีเพราะฉะนั้นเราบอกว่า this is not accurate มัน precise มากกว่าแต่มันไม่ accurate นั่นเองเราสังเกตเราเนาะตอนนี้เรามีคำศัพท์มา2 คำว่า precision กับ accurate ถ้าเราพยายามจะเข้าใจเซนส์ของ precision กับ accurate ลองมาดูอีกตัวอย่างสมมติว่าคุณต้องการวัดค่า x เป็นค่าบางอย่างอย่างเช่นอาจจะเป็นความยาวของวัตถุชิ้นนี้สมมติ x คือความยาวของวัตถุสีส้มแท่งนี้นะครับเราบอกว่าค่าจริงของมันคุณให้สัญลักษณ์เป็นตัวมิวนะอยู่ตรงนี้คำว่า accurate แปลว่าตอนที่ครูทำการวัดนะครับครูวัดค่าเวลาวัดเราต้องวัดหลายๆครั้งแต่เราจะมาดูว่าทำไมวัดหลายๆครั้งเราพบว่าค่าเฉลี่ยของการวัดนะครับเราใช้ค่า x ค่าเฉลี่ยสัญลักษณ์เป็น x แล้วครูตีกรอบครอบไว้อย่างนี้เนาะหรือบางทีครูอาจจะเขียนเป็น x บาร์ค่าเฉลี่ยของมันครับอยู่ใกล้กับค่าจริงแบบนี้เราเรียกว่าการปริมาณตัวนั้นนะครับมีความ accurate หรือเราเรียกว่ามันมี accuracy ทีนี้ถ้าเกิดการวัดของครูข้อมูลมันกระจายกว้างมากเลยอันนี้เราเรียกว่ามันมี high accuracy คือมันแม่นมากเลย x bar อยู่เกือบจะตรงกับตำแหน่ง true value ของค่าจริงในการวัดนะครับแต่สังเกตว่าข้อมูลมันกระจายบานมากเลยเราบอกอันนี้ high accuracy แต่ low precision high accuracy แต่มัน low precision นะครับนี่คือความหมายของมันแต่ถ้าเกิดสมมุติครูวัด
แล้วค่าของครูที่ทำงานกระจุกกันอยู่แค่ช่วงนี้ครูบอกว่าค่าของครูเนี่ยนะครับ high accuracy เพราะ x bar มันอยู่ใกล้กับค่าจริง high accuracy นอกจาก high accuracy แล้วการกระจายตัวของข้อมูลมันแคบมันยัง high precision ด้วยนั่นแหละว่ามัน precise นั่นเองว่า ET ก็อยู่แถวตำแหน่งเดิมนะแต่อันนี้มัน low precision มันไม่ค่อย precise เพราะว่า ET มันก็กระจายเยอะฉะนั้นเห็นไหมมีเคสนี้เกิดก็ได้หรือเราอาจจะมีเคสแบบนี้ก็ได้กูทำการวัดข้อมูลคง precise มากเลยว่า precise คืออะไรครับโอ้โหวัด ET ก็อยู่ตรงตำแหน่งเดิมแต่ค่า x bar ของมันอยู่ห่างจากค่าจริงมากเลยเพราะฉะนั้นเราบอกตัวนี้เนี่ย high precision นะครับ high precision แต่ low accuracy high precision แต่ low accuracy ซึ่งกรณีของแถบสีฟ้าเนี่ยคือกรณีของค่า G อันที่สองถึงแม้มันจะมอง precise ก็คือ high precision แต่ accuracy มันน้อยกว่าเพราะมันอยู่ห่างจากค่าจริงมากกว่าแต่ในกรณีแรกเนี่ยครับเราบอกว่ามัน high accuracy แต่มัน low precision ในทางการทดลองนะครับเวลาเราทำสิ่งที่เราอยากได้ ideal เลยเราอยากได้แบบนี้ high accuracy แล้วก็ high precision high accuracy แล้วก็ high precision เนาะเราอยากได้ไหมผมคิดว่าเราคงเข้าใจแล้วว่าทำไมเราถึงนะครับต้องพูดเกี่ยวกับค่าความคลาดเคลื่อนค่า x bar สิ่งที่เรียกว่า accuracy สิ่งที่เรียกว่า precision ในทางการทดลองนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับเมื่อเราได้ค่าหนึ่งมาถ้าเราไม่มีบวกลบกำกับเลยเราจะไม่รู้เรื่องค่านั้นจริงๆแล้วเป็นค่าที่ดีหรือเปล่าเนาะก่อนที่ครูจะลบตรงนี้ไปครูเปิดลบนะครับสิ่งที่ครูพูดมาทั้งหมดวันนี้จริงๆแล้วเราสามารถหาอ่านได้จากหนังสือทั่วไปเข้าห้องสมุดหาหนังสือที่เกี่ยวกับการทดลองแบบมาเล่นมือครูคิดว่ามันน่าจะมีเขียนหรือสมัยนี้เข้า Google Search ก็คงเจอแต่ถ้าเกิดใครอยากได้หนังสือที่เป็น reference book ครูแนะนำเล่มนี้เนาะ practical physics นะครับ by GL ครับคุณเขาผมไม่แน่ใจว่าอ่านยังไงว่า Spears น่าจะอ่าน Spears นะครับหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ใช้ได้หน้าปกของมันหน้าประมาณอย่างนี้ลองไปหาดูเนาะในห้องสมุดเผื่อมีบอกไว้ก่อนเผื่อครูเผลอลบเพราะกระดานมีน้อยนะครับทีนี้เรามาดูดีกว่าเราจะจัดการกับ accuracy กับ precision ยังไงนะครับเราจะจัดการสองสิ่งนี้ยังไงมันจัดการได้หลายแบบการทำแบบต้องรอบคอบครับการทำแบบต้องรอบคอบมากต้องละเอียดมากและต้องใจเย็นนอกจากนี้เรายังใช้หลักการทางสถิติมาช่วยในการทำให้ข้อมูลเรามัน precise ยิ่งขึ้นก็ได้เนาะในทางการทดลองนะครับตัว errors เนี่ยเรานะครับมันจะแบ่งออกเป็น2แบบ
random error เนี่ยครับมันจะเกี่ยวเนื่องอยู่กับสถิติเพราะฉะนั้นเราสามารถใช้สถิติในการจัดการกับมันได้เราสามารถใช้ statistics to deal with this random error แต่ systematic error เนี่ยครับมันเป็น error ที่เกิดจากการเซตอัพอุปกรณ์ความละเอียดของเราหรือความเรียกอะไรอ่ะความระมัดระวังใช่เขาใช้คำว่าความระมัดระวังมันอยู่ที่ carefulness ของการวัดของการทำการทดลองใดๆก็ตามแล้วสองตัวนี้มันต่างกันยังไงตัวนี้เจอแน่ๆ random error เจ้า random error เนี่ยครับมันจะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า precision ที่เราเรียกว่า precision สังเกตว่าเราวัดค่า random ตัวนี้เป็น random error precision เนี่ยมันเกิดจาก random error เพราะใช้วิธีทางสถิตินะครับทาง statistics เนี่ยสามารถใช้ในการควบคุม precision มันได้ทีนี้เจ้า systematic error ตรงนี้นะครับมันจะเกี่ยวกับ accuracy มันจะเกี่ยวกับ accuracy การที่ข้อมูลมันชิฟค่า x bar มันชิฟออกมาจากค่าจริงถูกการรูปของเราเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องมาจาก systematic error แล้วทำไมถึงเกิด systematic error เกิดง่ายมากตัวอย่างเช่นตอนวัดการสั่นของพวกนาฬิกานะครับค่า L นะครับเวลาวัดเราต้องวัดจากจุดศูนย์กลางของวัตถุจนถึงจุดที่เราแฝงวัตถุจนถึงจุดที่เราแฝงวัตถุเพราะฉะนั้นคือวัดแค่ความยาวเชื่อมอย่างเดียวไม่รวม dimension หรือขนาดของวัตถุเข้ามาด้วยแล้วค่า L ที่ได้มันก็ผิดจากค่า L ที่เราต้องใช้ในทางการคำนวณทฤษฎีการถูกปะเพราะฉะนั้นคือวัด L แค่ความยาวเชื่อมอย่างเดียวเนี่ยผิดแล้วมันผิดแบบเขาเรียก consistent we make consistent mistakes นะครับผิดแบบผิดเหมือนเดิมผิดเรื่อยๆซ้ำๆนะครับค่าตรงเนี้ยเวลาครูไปทำทดลองมันจะทำให้เกิดค่า g ที่ผิดพลาดแล้วความผิดพลาดนั้นเราเรียกว่า systematic error เพราะมันทำให้ค่า g เปลี่ยนค่าไปเลยซึ่งเราสังเกตว่านะ x bar มันเลื่อนออกจากค่าจริงของค่า g ได้เลยอันนั้นคือ systematic error หวังว่าพวกเราพอเข้าใจเนาะนะฉะนั้นถ้าเกิดเราวัดไม่ดีมันจะเกิด systematic error แต่การวัดทุกครั้งมันเป็นการ random ครับเป็นการสุ่มมันจะเกิด random error อยู่แล้วแต่ random error เนี่ยสามารถจัดการด้วยเทคนิคทางสถิติเทคนิคทางสถิติทีนี้เรามาดูการวัดนะครับมาดูการวัดแล้วเวลาคุณวัดของอะไรก็ตามคุณเริ่มจากศูนย์นะถ้าคุณไม่เริ่มจากศูนย์คุณลองวัด2ด้านแล้วเอามาลบกันทีนี้ถ้าใครลืมลบสมมติว่าคุณตั้งสมมติคุณตั้งไว้อย่างนี้ตั้งของไว้อย่างนี้แสดงว่าคุณต้องวัดตรงนี้ค่า x 1วัดตรงนี้ค่า x 2แล้วความยาว L เท่ากับ x 2ลบ x 1ได้ทีนี้สมมติว่าถ้าเกิดใครลืมเอามาลบลืมดูว่าเราไม่ได้ calibrate ภาษาอังกฤษใช้คำ calibrate คือทำให้มันเป็น0นะครับเราลืม calibrate กับค่า x 1เมื่อไหร่เป็นไงวัตถุยาวกว่าความเป็นจริงเห็นไหมครับมีความยาว L เท่ากับ x 2นั่นหมายความว่า error ที่เราทำผิดตัวไหนตัว random ตัว systematic เราทำผิดตัว systematic นะเราวัดผิดเองเนาะมียกตัวอย่างให้เราดูจะได้เห็นความแตกต่างของ systematic error กับ random error ทีนี้เราดูนะครับ measurement ก็คือต้องการวัดเจ้าของสีส้มชิ้นนี้เนี่ยโดยคุณใช้ไม้บรรทัดอันที่1ไม้บรรทัดอันที่2จะวัดต่างกันยังไงเราอ่านค่านะครับความยาว L วัดจากอันที่1จะเท่ากับเวลาเราวัดเราสังเกตนะไม้บรรทัดอันที่1มันละเอียดสุดเท่าไหร่ครับ
ครูให้สเกลตัวนี้เป็นเซนติเมตรให้สเกลตัวที่2เป็นเซนติเมตรนะครับความละเอียดของใบพัดอันที่1อันที่2ละเอียดเท่ากันแบบไม่อันไหนละเอียดกว่าอันที่2 so this ruler the second ruler number 2 is more precise than this ruler number 1นะครับอันนี้มัน precise มากกว่าอันนี้มัน precise มากกว่าอันนี้เกิดอะไรขึ้นล่ะเวลาเราหาค่าเรารู้แน่ๆเลยว่าค่ามันต้อง2ดูสัตว์เลข2นะครับจุดปัญหาตรงนี้ละครับเนี่ยตอนครูมองมันก็อยู่ประมาณกึ่งกลางเนาะเส้นตัวเลขที่2นะครับที่ครูใส่เข้าไปครูใส่5เพราะครูเดามันอยู่กลางเลข 2.5 เราสังเกตอะไรไหมสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือแบบนี้ตัวเนี้ยเป็นตัวเลขที่เรามั่นใจตัวเซอร์เทนนะครับ this value we are so certain that this value is true ทำไมถึงมั่นใจว่าถูกเพราะสเกลบอกว่ามัน2ชัวร์ปัญหาของเราคือตัวนี้ครับเป็นตัวที่ไม่มั่นใจตัวนี้เป็นตัวที่เราเซอร์เทนละนะเวลาเราบอกค่านะครับเราต้องบอกค่าตำแหน่งตัวที่เรามั่นใจที่สุดแล้วตามด้วยตัวนึงที่มันเป็นuncertain เป็นตัวที่เราไม่มั่นใจเป็นตัวที่ได้จากการประมาณพูดง่ายๆคือเดานั่นเอง estimate เป็นตัวที่ได้จากการ estimate จากการเดานะครับนอกจากนี้แล้วยังไม่พอสิ่งที่เราต้องการอีกนะครับเนื่องจากตรงนี้จุด5มันผิดได้ไหมถ้าเกิดคุณให้เพื่อนคนมามองคุณมองมันไม่น่าจะจุด5นะมันอาจจะจุด4ก็ได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการค่า error ใช้วิธีเดาค่า error อย่างนั้นดูแล้วเดามันประมาณเท่าไหร่คือเราว่ามันน่าจะบวกไม่เกิน 0.3 ใช้คำก้อนนี้นะครับคือ error ของเรานี่คือวิธีหา error ง่ายวัดแล้วมองเอาใช้เวลาหาประมาณ 2.5 บวกลบ 0.3 2.5 บวกลบ 0.3 ทีนี้มีคำศัพท์ที่เกี่ยวกับการวัดอันนี้สเกลที่เล็กที่สุดคือ1 เซนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราใช้ภาษาอังกฤษเนาะเราใช้คำว่า least count นะครับของมันเป็นอันแรกเท่ากับ1 เซนเราใช้ว่า least count ของมันเป็นอันแรกคือ1 เซนคือสเกลที่เล็กที่สุดเนี่ยครับคือ1 เซนนั่นเองสังเกตว่าสเกลที่เล็กที่สุดคือ1 เซนมีทศนิยมเพิ่มตำแหน่งของเรานี่เลยคุณต้องการหาค่า L2 ทุกล่างมันเป็นแบบนี้สังเกตนะคือซูมอันนี้แน่ๆคือ2จุดตอนนี้ผมมั่นใจเพิ่มครับมันจุด 1.2 ผมมั่นใจถึง 2.2 ละโอ้มี 2.2 สิดูแบ่งสเกลผิดโทษทีสเกลคูขีดเป็น5 ช่องเพราะฉะนั้นจุด 2.4 ต้อง 2.4 list count LC เนาะเพราะฉะนั้น list count ของอันที่2คือสเกลที่เล็กที่สุดคือ 0.2 อันนี้คือไม้บรรทัดอันที่2มันคือไม้บรรทัดอันที่2นะครับมันคือไม้บรรทัดอันที่2กว่าที่ 2.4 อันนี้มั่นใจชัวร์เป็นค่าที่เราเซอร์เทนทีนี้เนี่ยปัญหามันตกอยู่แล้วระหว่างจุด2กับจุด6ระหว่างจุด2กับจุด6 2.4 เราน่าจะบอกมันอยู่ที่ประมาณ 2.45 เนาะถูกไหมครับ
3.45โอกาสบวกลบมันไม่น่าจะเกิน1ช่องนี้เนาะเพราะฉะนั้นครูก็บวกลบตอนนี้ L2 เป็นยังไงครับ มัน more precise ถ้ามันถึง more precise เพราะว่าในบรรทัดที่2มัน precise มากกว่านี้หนึ่งฉะนั้นค่าหาได้โดย precise มากกว่าเนาะเพราะฉะนั้นเราสังเกตนะที่คุณยกตัวอย่างที่คุณต้องการบอกอะไรเราคุณต้องการบอกว่าเวลาเราใส่ทศนิยมนะครับไม่ได้ใส่ตามใจฉันนะอย่างเช่นถ้าอ่านได้ 2.5 เราจะไม่ใส่ 2.50 เพราะเมื่อไหร่ก็ตามถือว่าอ่านบรรทัดอันแรกนะครับแล้วครูใส่ 2.50 ความหมายของมันเป็นอย่างนี้เวลาครูดูครูไม่ได้เห็นนิรวัตเป็นไงแต่ครูสิ่งที่ครูเห็นเราบันทึกตัวเลขเป็นอย่างนี้นั่นหมายว่าครูจะมีความรู้สึกหรือครูจะเข้าใจเป็นเหมือนกันทั่วโลกเพราะเราถูกเทรนอย่างนี้เราจะมีความเข้าใจว่าตัวสุดท้ายเนี่ยได้จากการประมาณแสดงว่าไม้บรรทัดของที่เราใช้วัดนะครับละเอียดถึงทศนิยมแค่1 ตำแหน่งและตำแหน่งสุดท้ายเป็นตำแหน่งที่เราได้จากการประมาณนั่นเองเราเรียกว่าเทคนิคการเขียนแบบนี้ครับว่ามันมีความเกี่ยวเนื่องกับเลขนัยยะสำคัญหรือ significant figure significant figures เลขนัยยะสำคัญคืออะไรเลขนัยยะสำคัญมันก็คือเลขที่ได้จากการวัดเนี่ยแหละแต่มันจะบอกความเซอร์เทนกับตัวที่เรา estimate ลงไปด้วยเพราะเวลาที่ใครมองเห็นค่าที่เราวัดได้ก็จะรู้ทันทีด้วยที่เห็นที่บอกว่าโอ้มั่นใจถึง2นะแสดงว่าของที่ใช้วัดละเอียดถึงแค่หลักนี้ส่วนหลักนี้เนี่ยได้จากการประมาณหลักแต่ถ้าครูเห็นตรงนี้เราบอกโอ้ยละเอียดถึงทศนิยม1 ตำแหน่งที่2เกิดจากการประมาณอันนี้คือเลขนัยยะสำคัญเพราะว่าเลขนัยยะสำคัญ significant figure แต่ว่าเลขทุกตัวไม่ว่าจะเป็นเลข2เลข5เลข0สำคัญหมดเลยครับ every digit in the number is significant this is the meaning of significant figures เห็นไหมเลขตัวนี้มีเลข2 digit 250สำคัญทุกตัวเลยทำไมถึงสำคัญทุกตัวเพราะทุกตัวมันสื่อความหมายให้เราเข้าใจหมดเลยครับอย่างเช่น 2.5 คุณเห็นปุ๊บสื่อความหมายกันอันนี้มีเลขนัยยะสำคัญ2 ตัวเราใช้คำว่า two signific นะครับเวลาเขาย่อ two signific เลขนัยยะสำคัญ2 ตัว2สำคัญไหมสำคัญ5สำคัญไหมสำคัญมันบอกข้อมูลทุกอย่างที่เราต้องการรู้2นะครับบอกว่าอุ้ยละเอียดถึงตำแหน่งนี้5นี่คือได้จากการประมาณ 2.45 อันนี้มีเลขนัยยะสำคัญ3 ตัว3 signific 2เลข2เลข4เลข5สำคัญทุกตัวสำคัญทุกตัวเห็นไหมอันนี้เราพูดถึงเลขนัยยะสำคัญ
นะครับเราพูดเกี่ยวกับ significant figures เวลาก็คือ every digit on in that numbers นะครับ every digit in that number is significant every digit has its own meaning นะครับทุกตัวมีความหมายหมดเลยมีความหมายว่าตัวนี้ certain ตัวนี้ uncertain นะแล้วมาดูว่าถ้าเกิดเราเอาเลขระยะสำคัญ2ตัวขึ้นไปนะครับเรา2ตัวก่อนมาบวกลบคูณหารกันจะเป็นยังไงลองดูเนาะเราบอกว่ามีเลขตัวหนึ่ง 4.11 กับ 0.28 ตอนนี้เรายังไม่พูดถึง error นะครับเดี๋ยวเราจะเรียน error ต่างๆ x 4.11 เซน y 0.28 เซนสมมติถ้าเกิดเรามาบวกกันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราเอาบวกกันจะเกิดอะไรขึ้นเราสังเกตนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ uncertain ตัวนี้เป็นตัวที่ uncertain เนาะตัวเนี้ยมีเลขระยะสำคัญ3ตัวคือ4 ตัวนี้พวกเราอาจจะคิดว่ามี3ตัวแต่ไม่ใช่0ตัวแรกนี่นะมันไม่สำคัญตัวสำคัญคือ2ตัวนี้ฉะนั้นมีแค่2ตัวนะครับมีแค่2ตัวเพราะฉะนั้นครูเนาะแล้วถ้าครูบวกครูก็ตั้งบวกตอนสมัยครูเรียนประถมมาตัวนี้เป็นตัวที่ uncertain ครูใส่เครื่องหมายขีดไว้ข้างบนเนาะตัวนี้เป็นตัวที่ uncertain ตัวนี้เป็นตัวที่ uncertain ตอนครูเอามาบวกกันนะครับ8 บวก 1 เป็น 9 2 บวก 1 เป็น 3 4 บวก 1 เป็น 4 เป็น 4.39 uncertain บวก uncertain ฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวไม่แน่นอนถูกนะครับฉะนั้นในข้อนี้เห็นว่าเรามี 4.3 แน่นอนบวก 1 ตัวไม่แน่นอนนี่คือหลักของระยะสำคัญเพราะฉะนั้นคำตอบคือ 4.39 สมมุติตอนนี้เปลี่ยนค่าใหม่เป็น112ตัวนี้ยังคงเป็น 0.28 ตัวนี้ 0.28 เหมือนเดิมเนาะ2ตัวนี้เป็นตัวที่ uncertain ตัวที่เราไม่แน่ใจนะครับบวกกันได้ 293.4 สังเกตมี uncertain กี่ตัวคำตอบมี uncertain กี่ตัวนะครับ There are 2 digits in the answer which are uncertain and that's are 2 and 9 สังเกต2มัน uncertain 8มัน uncertain บวก1มันก็ต้องไม่แน่ใจไม่ถูกนะครับเพราะฉะนั้นสังเกตว่าตอนนี้คำตอบเรามีความไม่แน่นอนอยู่2ตัวละแต่ในระยะสำคัญบอกว่าเราเก็บไว้แค่ตัวเดียวเพราะฉะนั้นคำตอบเราคือ 4.39 ตอบนะครับตอบ 4.39 เพราะฉะนั้นหลักการบวกลบเลขระยะสำคัญเราจะเก็บยังไงเราดูที่ small west decimal place อย่างตัวเนี้ยมีทศนิยมแค่2 ตำแหน่งคำตอบต้องมีแค่2 ตำแหน่งอันนี้เป็นวิธีดูหลักการง่ายๆคร่าวๆนะครับหลักการคร่าวๆนี่เราลองมาคูณกันดูพอเราจะเอามาคูณกัน4.11 คูณ 0.28 ดูนะเริ่มคูณ818คูณเหมือนตอนเราคูณสมัยเด็กๆนะครับ428ขีดเส้นความไม่แน่นอนอยู่ตรงไหนบ้างตัวนี้ไม่แน่นอนตัวนี้ไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือ8 คูณ 1ไม่แน่นอนไม่แน่นอนคูณแน่นอนก็ไม่แน่นอนนะครับ8 คูณ 4ไม่แน่นอน8432ไม่
แน่นอน212ไม่แน่นอนครับแน่นอนบวกกัน8 10 5 11มีความไม่แน่นอนกี่ตัวดูนะ1 ตัว2 ตัว3 ตัวและแถวนี้4 ตัวตอนนี้มีความไม่แน่นอนเพิ่มเป็น4 ตัวละใช้เวลาครูจะตอบครูจะตอบเป็น1 จุดทีนี้ตัว5มีปัญหาสังเกตนะครับเราต้องการแค่ทศนิยมตำแหน่งนี้ตรงนี้เป็นเลข5จะปรับขึ้นหรือปรับลงดีเรารู้ว่าถ้าเกิดเลขมันน้อยกว่า5เป็น1 2 3 4ปรับลง6 7 8 9ปรับขึ้นแต่ถ้าเป็นเลข5ล่ะหลักการอยู่ที่ว่าหน้าเลข5เป็นเลขคู่หรือเลขคี่ในกรณีนี้เป็นเลขคี่เราปรับขึ้นนะครับถ้าเป็นเลขคู่เราปรับ5ลงแล้วคำตอบมันคือ 1.2 สมมติว่าคำตอบเป็น 1.25 เราต้องการปรับมันจะปรับมาเป็น 1.2 แบบนี้เหมือนกันแต่ถ้า 1.15 มันจะปรับเป็น 1.2 แบบนี้เหมือนกันถ้าเป็นเลขคู่ปรับลงเลขที่ปรับขึ้นถามว่าทำไมเป็นอย่างนี้ครับเพื่อความแฟร์นั่นเองเราต้องการข้อมูลของเราให้มัน unbiased เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะเจอเลขคู่เลขคี่คือ50-50นะครับเขาเลยตกลงกันว่าถ้าเกิดเจอเลขคู่ต้องปรับลงเลขคี่ปรับขึ้นแค่นั้นเองมันจะได้ไม่ไปแถ้าเกิดเราบอกว่าเลข5ปรับขึ้นให้หมดเพราะฉะนั้นตัวเลขเวลาเราปรับมันจะปรับขึ้นมากกว่าปรับลงเราพอได้ไอเดียหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเลยบอกว่าเจอเลขคู่ปรับทิ้งเลขที่ปรับขึ้นหลักการแค่นี้เพื่อให้ข้อมูลของเรามัน unbiased นะครับไม่มีอคติกับข้อมูลของเราสรุปให้ฟังถ้าเกิดคูณหลักการคูณเราจะเอาอะไรดีอ่ะตะกี้เราเห็นไหมเรามี3 sig fig กับ2 sig fig 2 significant figure กับ3 significant figure คำตอบของเรามี 1.2 มี 2 significant figures เพราะฉะนั้นถ้าคูณหรือหารให้เก็บ smallest significant figure คุณเขียนบล็อกพวกที่คูณสรุปให้ถ้าเป็น addition subtraction เราบอกว่าเก็บ smallest decimal place นะครับ ep decimal place ถ้าเป็น multiplication กับ division เราจะเก็บ smallest significant figure ไว้อันนี้มันเป็นเขาเรียก rule of thumb เป็นเหมือนกฎหลักๆนะครับแต่ทุกอย่างไม่ได้เป็นไปตามนี้เสมอไปแต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดเราทำตามนี้โอกาสถูกสูงทีนี้จะเก็บไว้กี่ตำแหน่งบางทีถ้าเกิดข้อมูลมีปัญหาต้องมาเช็คด้วยนิยามของเลขในยะสำคัญอีกทีหนึ่งเหมือนกันแล้วมาเช็คด้วยนิยามเลขในยะสำคัญอีกทีหนึ่งเหมือนกันเนาะอันนี้เราก็จบเราไปได้1 ใน 3 ทางแล้วครับจบพาร์ท 1ละพาร์ทการ measurement พาร์ทที่ 2ที่เราพูดคือ error นั่นเอง errors and combining errors เราจะพูดถึง errors แล้วก็การรวมerrors หลักการคืออะไรดีนะครับ errors คืออะไรเมื่อกี้เราบอกนะเรามีเส้นจำนวนนะครับเรามีเส้นจำนวน x ค่า t อยู่ที่ถามว่าเราทดลองเรารู้ค่าจริงล่วงหน้าไหมไม่รู้
นะครับปัญหาคือเราไม่รู้ค่าจริงปัญหาหลักๆเลยของเรานะครับคือเราไม่รู้ค่าจริงสมมติว่าครูต้องการวัดความยาวของเครื่องคิดเลขอันนี้ครูไม่รู้มาก่อนว่าเครื่องคิดเลขอันนี้มันยาวเท่าไหร่ถูกไหมครับมันไม่มีใครรู้เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราวัดสิ่งที่เราวัดเราแค่ซัมเปิลข้อมูลออกมาคำว่าซัมเปิลก็คือสุ่มตัวอย่างออกมาเวลาเราวัด1 ครั้งคือการสุ่มตัวอย่างนะครับสุ่ม x bar 1 ครั้งออกมานะครับแล้วก็บอก v sample 1นะครับเรา sample ข้อมูล1 ตัวข้อมูลตัวนั้นคือค่าเฉลี่ย1 x bar v sample 1 x bar f count when we make a measurement ไอเดียของเราเรื่องนี้ครับทุกครั้งที่เราวัดคือความมันทำมาวัดอันนี้1 ครั้งเราวัด x bar มันออกมาเราวัด x bar ของค่านั้นออกมาสมมติว่าครูวัดความยาวของอะไรอันหนึ่งนะครับโดยใช้ไม้บรรทัดละเอียดในระดับมิลลิบาทฉะนั้นครูอาจจะวัด x 1ได้11.23 เซนติเมตรเนาะ11.25 เซนติเมตร11.20 เซนติเมตร11.26 เซนติเมตรแล้วครูวัดครั้งที่5นะครับครูได้11.22 เซนติเมตรค่าทั้งหมดในการวัดแต่ละครั้งเนี่ยครับมันคือค่าเฉลี่ย1 อันคือเหมือนกับกลุ่มตัวอย่างแล้วเราติดค่ามีนอะไร1 อันเนาะแสดงว่าตอนนี้ถ้าเกิดครูหาเราครูใช้เครื่องคิดเลขครับครูต้องการหา x bar x bar ของครูนะครับเปลี่ยนสีช่อง x bar ของครูอยู่ที่ 11.23 เซนติเมตรที่ 11.23 เซนติเมตรปัญหาครูไม่รู้ว่า x bar ตัวนี้มันจะตรงกับค่าจริงหรือเปล่าสมมติว่าการทดลองนี้ไม่มี systematic error นะมันเข้าใกล้ค่าจริงค่ามิลตัวนี้ได้แค่ไหนนะครับมันเข้าใกล้ค่ามิลค่าจริงตัวนี้ได้แค่ไหนนี่คือสิ่งที่ครูอยากรู้เวลาครูหา error ทำอย่างนี้ครับครูบอกว่า error นะครับของแต่ละตัวจะเท่ากับ x bar ลบมิลปัญหาเราไม่รู้มิลเนาะแต่จากหลักการทางสถิติทุกอย่างมันแรนดอมเรียกว่าแรนดอมแต่ค่า x bar ควรอยู่ทั้งซ้ายทั้งขวาของมิลอย่างละเท่ากันเพราะฉะนั้นถ้าครูหาค่าเฉลี่ยของ p เลยนะครับมันน่าจะได้ศูนย์ใช้วิธีการนี้ไม่เวิร์กวิธีที่เราจะกำจัดบวกลบโดยยกกำลัง2ก่อนแล้วเราค่อยหาค่าเฉลี่ยนะครับยกกำลัง2แล้วเราค่อยหาค่าเฉลี่ยซึ่งมันคือตัวนี้นั่นเองซึ่งมันคือตัวนี้
ในเจ้าตัวนี้เนี่ยมันคือerror ยกกำลังสองเวลาเราบอก error นะครับมันคือค่า error ยกกำลังสองมันบอกให้เรารู้ว่าค่าที่เราบอก x bar แต่ละตัวครับมันมีการกระจายตัวจากค่าจริงอยู่เท่าไหร่มีค่าตัวนักสถิติเขาคิดให้เราละชีวิตเราเลยง่ายเราบอกว่าวิธีหาค่าตัวนี้เนี่ยครับวิธีหาค่าตัวนี้โดยหาค่า error อันดับแรกสเต็ปที่1ให้เราหา standard deviation ของข้อมูลชุดนี้ครับแต่เป็น standard deviation ของ m ลบ1สูตรของมันก็จะเป็น square root นะครับค่า x ลบ x bar ก็คือเอา x ตัวนี้ลบข้อมูลชุด x bar ชุดนี้ประมาณ2แต่เราหาจำนวนประชากรด้วย n ลบ1หาจำนวนข้อมูลทุกอย่างเป็น n ลบ1ไม่ใช่ n อย่างนี้มี5คูณหารมันด้วย4แค่นั้นถามว่าเพราะอะไรไหมครับมีคนให้เหตุผลได้หลากหลายมากอันดับแรกแน่ๆมันไม่ได้หาด้วย n แน่ครับสาเหตุเพราะว่าตอนนี้เราเอากลุ่มของ x bar มาคิดไม่ได้เอาข้อมูลดิบมาคิดเพราะฉะนั้นการหาด้วย n ลบ1มันสะท้อนให้เห็นว่าสมมติว่าถ้าเกิดคุณมีกลุ่มข้อมูลทีละเล็กจำนวน n มันเล็กอะครับค่าตรงเนี้ย standard deviation คุณจะใหญ่กว่าค่าที่มันควรจะเป็นมาถึง standard deviation ของประชากรมันจะใหญ่ขึ้นหรือบางทีบางคนก็คิดว่าจำนวน independent variable ไม่มี5 independent variable ครูใช้1ตัวคิด x bar แล้วเพราะฉะนั้นมันต้องคิด standard deviation ไม่ได้เหลือแค่ n ลบ1เราจำอย่างนี้ก็ได้ฉะนั้นครูที่มันจะได้แบบว่าข้อมูลเราหลังปึ๊บครูได้15 n ลบ1นะครับคือออกมาเป็น0.02387เซนเก็บไว้เยอะๆก่อนเพราะเรายังเดี๋ยวมันต้องเอาไปทำ process ต่อสเต็ปที่2ค่า error อัลฟาเนี่ยนะครับจะเท่ากับเอาตัว15 n ลบ1หารด้วย root n อย่างในกรณีนี้คือจะหาข้อมูลด้วย root 5เพราะฉะนั้นค่า error ของ x นะครับจะเท่ากับ 0.01 ฉะนั้นเวลาครูจะตอบว่าครูวัดของสิ่งที่มีความยาวของมันอยู่ที่ 11.23 บวกลบ 0.01 เซนติเมตรบวกลบ 0.01 เซนติเมตรอันนี้คือเทคนิคทางสถิติที่เราเอามาใช้ท่านจำง่ายๆวัดมาซึ่งถ้าเป็นลบ1โดยใช้สูตรนี้เสร็จแล้วก็ไปหารูท n ออกมาเป็น error ตัวนี้นะครับมันมีชื่อบางทีเขาเรียกว่าเขาไม่ได้ standard deviation เหมือน3ตัวเราเรียกว่า standard error นะครับ standard error เขาเรียก standard error ความหมายมันบอกให้เรารู้ว่าโอกาสที่ครูวัดเราค่ามันอยู่ระหว่าง 11.22 ถึง 11.24 เซนเนี่ยครับโอกาสที่ค่าจริงจะอยู่ระหว่าง 11.22 ถึง 11.24 มีค่าสูงมากมีโอกาสสูงมากนี่คือความหมายของมันโอกาสที่ค่าจริงจะอยู่ระหว่าง 11.22 ถึง 11.24 นั้นมีค่าสูงมากอันนี้เป็นวิธีในการหา error ค
แล้วก็ดูหัวข้อหนึ่งนะครับ combining errors หรือบางทีเราใช้คำว่า propagating errors หรือบางทีเราใช้คำว่า propagating errors แล้วลองดูตัวอย่างเดี๋ยวเราลองดูตัวอย่างลองหาตัวอย่างลองเซตขึ้นมาเองก็ได้แล้วก็มีปริมาณ A ครับเท่ากับสมมตินะกับ 1.5 บวกลบลบ 0.1 1เซนแล้วกันคุณมีปริมาณ P ครับอยู่ที่ประมาณ 10.3 บวกลบ 0.1 เซนมีปริมาณ 2 ปริมาณเนาะถ้าเกิดคุณเอา A กับ B มาบวกกันก็ต้องการสร้าง Zเท่ากับ A บวก B นะครับ Z เท่ากับ A บวก B คุณทำยังไงรับด้านต้องการเอา error มาบวกกันเนาะสิ่งที่เรารู้เราไม่ได้ยินแค่โอเคถ้าเกิดเรา A กับ B บวกกันเราคิดว่า error มันจะเพิ่มขึ้นหรือจะน้อยลงครับเอาของที่มันมี error บวกของที่มันมี error แสดงว่าผลลัพธ์มัน error น่าจะเพิ่มขึ้น error น่าจะเพิ่มขึ้น error น่าจะเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นสมมติดูนะผมบอกว่า e error z เท่ากับ error ของ A บวก error ของ B ป่ะทีนี้เราบอกว่าเราจะไม่หาค่าเฉลี่ยตรงๆถ้าหาค่าเฉลี่ยไปสุดท้ายมันได้0หมดเพราะมันอยู่ซ้ายขวาค่าจริงเท่ากันสิ่งที่เราทำเรายกกำลังสองครับ e z กำลังสองเท่ากับกระจายกำลังสองสมบูรณ์บวก2 e a e b เราได้หาค่าเฉลี่ยเท่ากับค่าเฉลี่ยของ e a ยกกำลังสองบวกค่าเฉลี่ยของ e b ยกกำลังสองค่าเฉลี่ยของ e a ต่อ e b เนี่ยครับค่าเฉลี่ยของเจ้า e a ต่อ e b ไอ้ e a e b เนี่ยครับมันควรจะเป็นศูนย์เงื่อนไขเดียวที่มันทำให้มันเป็นศูนย์หมายความว่าครูวัด A และครูวัด B ปริมาณ2ปริมาณนี้ไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลยก็คือหมายความว่าอย่างเช่นครูวัดความกว้างของเพิ่มขีดเลขแล้วครูก็วัดความยาวของขีดเลขด้านกว้างกับด้านยาวมันเป็นอิสระออกจากกันการวัดในแต่ละครั้งอิสระออกจากกันเพราะฉะนั้นเงื่อนไขนี้เป็นจริงเมื่อA กับ B มันอินดิเพนเดนต์กันมันอิสระออกมาเพราะฉะนั้นเราเลยเหลือแค่ตัวนี้ตัวเดียวใช้เวลาเราหา error ครับมันยกกำลังสองยกกำลังสองแล้วพอทำคล้ายๆกับอีทาออรัสเพราะฉะนั้นผมจะให้ตารางเราถ้าแซงตั้งแต่ A บวก B นะครับ error ของมัน alpha z กำลังสองจะเท่ากับ alpha a กำลังสองบวก alpha b กำลังสองเมื่อ alpha คือ error คือ error
alpha z นะครับส่วน z เราทำเป็น percentage error ทั้งหมดยกกำลัง2จะเท่ากับ alpha a ส่วน a กำลัง2บวก alpha b ส่วน b ยกกำลัง2นี่คงมาให้สูงเนาะพวกเราจบไปนะครับถ้า z เท่ากับ a ยกกำลัง n สูตรนี้จะไม่เหมือนในหนังสือในหนังสือจะไม่มียกกำลัง2เพราะเขาไม่ได้ทำเป็น standard error แต่เขาทำมาเป็นเรียกว่าส่วนเบี่ยงเบนใส่ absolute เฉยๆมันเลยไม่มีกำลัง2แต่ที่เราทำอยู่ตอนนี้มาทำแบบ standard error ถ้า z เท่ากับ a ยกกำลัง n เราบอกว่า error z จะเท่ากับ n คูณ error ของ a ส่วน a แค่นี้ error z จะเท่ากับ error ของ a ส่วน a เนาะหรือถ้าเกิดเราคูณเข้าไปที่ค่าคงที่ a นะครับ error z จะเท่ากับ a คูณด้วย error ของ a แต่อย่างเช่นเอา10คูณเข้าไป error ของ a เพิ่มเป็น10เท่าน่าจะมีแค่นี้นะที่เราต้องรู้เราจะใช้หลักการตรงนี้หา error เป็น2ตัวนี้มาแล้วสร้างเท่ากับ a บวก b นะครับตัวออกบวกกันก่อนดูได้เป็นสร้างเท่ากับ 11.8 บวกลบใน error ตัวนี้ต้องคิดวิธีคิดก็บอกว่า error สร้างเนาะใช้หลักการนี้จุด1กำลัง2บวกจุด1กำลัง2ของ square root นะครับได้ 0.10 เพราะฉะนั้นเราบวก 0.1 เซนติเมตรแค่นี้หรือถ้าคุณเอา z เท่ากับ a คูณ b นะครับจะเท่ากับตัว 1.5 คูณ 0.3 ครับได้เป็น 15.45 เก็บไว้ก่อนนะแล้วครูหา error ต่างๆวิธีหาคือครูเอา alpha z ส่วน 15.45 กำลัง2เท่ากับจุด1ส่วน 1.5 กำลัง2บวกจุด1ส่วน 10.3 ยกกำลัง2ได้มาเป็น 1.04 กูทำอะไรไม่ได้แล้วสิ่งที่เราต้องเช็คอย่างนี้ตัวนี้จะไม่ถูกครับคำตอบเป็นอย่างนี้ดูนะ a กับ b คูณกันเลขในยะสำคัญ2ตัวกับ3ตัวคูณกันแสดงว่าเลขในยะสำคัญเหลือแค่2ตัวนั่นหมายว่าคูณเอาแค่15แล้วพอบวกลบ15บวกลบ1 เซนกำลัง2นะทำง่ายๆทำแบบนี้อันนี้คือการ combine error นะครับคือการ combine error อันนี้คือการ combine error พวกเราจดความสัมพันธ์ตรงนี้เอาไว้เดี๋ยวมันต้องใช้ในแลบเรื่อยๆนะครับ
เวลาทำการทดลองจนจบแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วสิ่งสุดท้ายที่เราได้ข้อมูลครับเช่นที่คุณยกตัวอย่างตอนแรกคุณใช้รูปนาฬิกาสิ่งที่คุณหาค่าครับเราก็เปลี่ยนความยาว L ไปเรื่อยๆแล้วครูก็หาค่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูได้ครับครูรู้ความสำคัญมันคือ T เท่ากับ2 I รู้ L ส่วน G ครูได้ T เท่ากับ2 I รู้ L ส่วน G เนาะครูลองยกกำลังสอง T กำลังสองเท่ากับ4 I กำลังสองส่วน G นะครับคูณกับ L แต่นี้ความยาวเชือกเนี่ย L เนี่ยมันมีความยาวจุดนี้จุดกลางจุดศูนย์กลางหัวในลูกตุ้มคุณอาจจะเป็นลูกตุ้มบอลมีขนาดจะได้ป่ะดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเอาความยาวเชือกบวกด้วยรัศมี R ความยาวเชือกบวกด้วยรัศมี R L ตรงนี้ครับคือความยาวเชือก length of the string ตรงนี้ครับคือ radius ของลูกตุ้มเวลาเราพอด T กำลังสองกับ L แล้วเราคูณกระจายสมการให้เราดูครับคูณ T กำลังสองเท่ากับ4 I กำลังสองส่วน G คูณ L บวก4 I กำลังสองส่วน G คูณด้วยรัศมี R รัศมี R ของลูกบอลมันคงที่ครับมันไม่เปลี่ยนเป็นสิ่งที่ครูพอดอันนี้เวลาพอดอะไรเราเปลี่ยนค่าอะไรตัวนั้นเป็นตัวแปรต้นเป็น independent variables ส่วนค่าที่เราวัดได้จากการเปลี่ยนค่านั้นเราเรียกว่า dependent variable นะครับเรียกว่า dependent variable แล้วมีตัวแปรต้นกับตัวแปรตามตัวแปรตามคือแกน y นะอันนี้คือ y L คือสิ่งที่เราเปลี่ยนถูกไหมฉัน L ตรงนี้คือแกน x ฉันเวลาครูพอด T กำลังสองและ L ครับกราฟของครูควรจะได้หน้าตาครูควรเขียน T กำลังสองหน่วยมันคือวินาทีกำลังสองL หน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับครูได้มาแบบนี้ก้อนที่อยู่ข้างหน้านี้นะครับในงานคณิตศาสตร์คือความชันของกราฟ y เท่ากับ mx ตัวนี้คือจุดตัดแกน y4 ตัวนี้คือจุดตัดแกน y4 และอันนี้คือสโลปและอันนี้คือ y intersect อันนี้คือ y intersect เพราะฉะนั้นครูจะ expect graph ครูเป็นอย่างนี้จุดของครูทำการทดลองอาจจะได้จุดอย่างนี้มันอาจจะไม่ตรงกับกราฟทีเดียวนะครับจุดของครูอาจจะเป็นอย่างนี้มีอยู่บนกราฟบ้างเวลาเราลากเส้นจะรู้สึกว่า base fit นะครับเพราะว่า base fit ก็คือเหมือนมันผ่านทุกจุดอะเป็นเส้นที่ดีที่สุดที่ represent ข้อมูลเส้นนั้นเราได้เส้นตรงมาอย่างนี้สังเกตว่าเกิดอะไรขึ้นมันมีจุดตัดแกนเพราะฉะนั้นสมมติว่าคุณวัด L เดี๋ยวคุณวัด R ครับคุณทำ systematic error เกิดขึ้นในการทดลองสิ่งที่เกิดขึ้นเราจะค้นหา systematic error ได้เนี่ยคือการพล็อตกราฟเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยเราจะไม่วิเคราะห์การทดลองแต่ละเส้นหาค่า G เรามาเฉลี่ยหรอกครับเราจะพล็อตกราฟทีเดียวเพราะการพล็อตกราฟมันทำให้เราเห็นเทรนด์ทำให้รู้ว่าถ้าคุณเจอจุดนี้อยู่นอกเทรนด์แต่จุดนี้เป็นจุดผิดเขาเรียก anomalous point เป็นจุดผิดกลับไปทดลองใหม่แล้วการที่มันตัดแกน y
นะครับสมมติว่าครูทำครูลืม r ครู expect ว่าตัดแกน y ต้องเป็น0แต่มันเกิดตัดแกน y ขึ้นมาแสดงว่าอะไรแสดงว่าการทดลองครูเกิด systematic error ครูลืมวัด r นั่นเองเห็นไหมการบอกอะไรก็ได้หลายอย่างมันบอกถึง systematic error มันบอกถึง anomalous point หรือ anomalous data point เวลาจุดที่มันมีปัญหาฉะนั้นเราพับกราฟเสร็จเราหาสโลปครับสโลป m แล้วคุณต้องการค่า g ต่างตัวแทนสโลปเข้าไปแล้วแก้สมการยาค่าแค่นั้นเอง m เท่ากับ c พายตาราง2ส่วน g ก็คือได้ค่ากราฟที่ g ออกมาทีนี้เราจะหา error ยังไงนะครับวิธีหา error ทำนี้กราฟของเราเนี่ยครับมันอาจจะไม่ได้แบบเรียงสวยเป็นเส้นตรงไอ้จุดของเราบางทีมันจะแบบเบี้ยวออกมาทางนี้บ้างเบี้ยวออกมาทางนู้นบ้างฉะนั้นมันมีโอกาสที่ไอ้กราฟเบสฟิตของเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นเบสฟิตที่แท้จริงฉะนั้นเราเอาพามองเอามันทัดตีครับล่างเส้นที่มันเป็นไปได้เพิ่ม2เส้นที่มันมีสโลปมากกว่าแล้วก็สโลปน้อยกว่าตรงเนี้ยมันจะเหมือน boundary เป็น upper limit กับ lower limit ของค่า slope ให้เราซึ่งเอาไว้หาค่า error เพราะฉะนั้นจากกราฟเนี่ยเราจะได้ m บวกลบ alpha m ก็คือ error ของมันนั่นเองแค่นี้เองกราฟอย่าลืมมีแกนมีหน่วยใส่ตัวเลขที่ดีเวลาพล็อตกราฟครูสอนมา2 ปีแล้วเวลาครูสอนพวกเราชอบอย่างเงี้ยเรียบร้อยจุดไม่เอานะครับจุดมันแสดงให้เห็นว่าการทำการทดลองเรามัน precise เกินมันไม่มี error เลยซึ่งมันผิดขัดกับหลักความจริงวิธีทำที่ดีเวลาเราวาดเป็นกระบาดหรือจุดแล้วมันวงรอบแบบนี้ทีนี้ในหลักปี1ของเราเนี่ยมันยังไม่สตริกมากนักถ้าสตริกมากนักเวลาเรามีค่า error เช่นมี l เท่ากับ 0.1 บวกลบ 0 เอา 0.3 บวกลบ 0.02 เนี่ยนะครับผูกว่าพอที่ 0.35 ไป 0.202 เวลาพอเป็นกราฟมันจะเรียกเป็นที่สิ่งที่เรียกว่า error bar จะเป็นเส้นขีดอย่างนี้เพื่อบอกให้รู้ว่าข้อมูลเราอยู่ในระหว่างช่วงนี้กับช่วงนี้เนาะแล้วมันมี error bar มีแกน x แกน y เป็นข้อมูลในระบบโมเดลหน้ามามี error bar ด้วยแต่ครูรู้สึกว่าแลบปีเรายังไม่ต้องใช้นะครับเกือบชั่วโมงแล้วตอนแรกเขาบอกว่าให้อัดแค่ครึ่งชั่วโมงก็หวังว่าเราดูวิดีโอนี้จบก็น่าจะดูเรื่องเกี่ยวกับการวัดการหา error เทคนิคการวิเคราะห์กราฟมากขึ้นเนาะ